เคยลองตั้งคำถามกับตัวเองบ้างไหมคะว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสิ่งต่างๆที่คนเรามักจะบ่นว่าไม่มีหรือว่าขาดหายไปในชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถสร้างขึ้นมาได้น่าสนใจครับคือไม่ใช่ด้วยการวิ่งออกไปตามหาพวกมันจนเหนื่อยหอบนะคะแต่ว่าเป็นการหยุดวิ่งแล้วก็หันกลับมามองสิ่งที่เราถืออยู่ในมือตอนนี้แทนโหเป็นการตั้งคำถามที่ท้าทายสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์เรามากเลยนะครับเนี่ยยังไงเหรอคะเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วกลไกทางจิตวิทยาของคนเรามักจะถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกโหยหาในสิ่งที่ตัวเองขาดแคลนอยู่เสมอเลยครับแบบเราถูกโปรแกรมมาให้มองหาช่องโหว่เพื่อเอาชีวิตรอดนะครับใช่เลยค่ะซึ่งประเด็นเรื่องสัญชาตญาณการมองหาช่องโหว่นี่แหละค่ะคือหัวใจสำคัญของการสำรวจข้อมูลอย่างเจาะลึกของเราในวันนี้เลยฮะวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจบันทึกแล้วก็ข้อคิดที่ถูกรวบรวมไว้โดยคุณธันวาสิคริยะนะคะซึ่งเนื้อหาชุดนี้เนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่ทฤษฎีการจัดการทั่วไปค่ะครับผมแต่มันคือการผ่าตัดสิ่งที่เรียกว่าจิตวิทยาการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ลึกซึ้งมากๆเลยใช่ครับลึกซึ้งจริงภารกิจหลักของพวกเราในวันนี้ก็คือการมาแกะรอยกระบวนทัศน์ที่กำลังเสนอให้คนเราเปลี่ยนจากการเอาแต่โหยหาในสิ่งที่ขาดไปสู่การบริหารจัดการในสิ่งที่มีเพื่อสร้างรากฐานการเติบโตที่ยั่งยืนจริงๆค่ะคือถ้าเรามองเจตนารมณ์ของข้อมูลชุดนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการพยายามกระตุกให้เราตระหนักนะครับว่าวิธีการที่พวกเราใช้รับมือกับความก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยบางทีมันอาจจะเริ่มจากสมมุติฐานที่ผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นเลยก็ได้สมมุติฐานที่ผิดพลาดแบบไหนเหรอคะก็คนส่วนใหญ่มักจะปักใจเชื่อใช่ไหมครับว่าความสำเร็จหรือว่าการจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องรอให้มีองค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบครบถ้วนซะก่อนต้องพร้อมก่อนถึงจะทำถูกต้องครับแต่ว่าแนวคิดของคุณธนวากำลังเสนอสมการที่กลับด้านกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับถ้างั้นเรามาค่อยๆคลี่คลายเรื่องนี้ไปทีละชั้นกันดีกว่าค่ะ คือก่อนที่จะไปพูดถึงวิธีสร้างความสำเร็จเนี่ยข้อมูลชุดนี้เขาชี้ให้เห็นถึงสิ่งกีดขวางที่ใหญ่ที่สุดที่แบบรั้งคนส่วนใหญ่เอาไว้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยครับมันคืออะไรครับมันคือหลุมพรางทางความคิดค่ะที่ในบันทึกถูกเรียกว่ากับดักของภาพลวงตาหรือว่า stop chasing mirages นั่นเองค่ะอ๋อหลุมพรางนี้ทรงพลังมากนะครับเพราะมันมักจะปลอมตัวมาในรูปแบบของประโยคเงื่อนไขสุดคลาสสิกที่ฟังดูมีเหตุผลมากยังไงนะคะประโยคแบบไหนคะๆก็ประโยคที่เรามักจะได้ยินคนพูดกันบ่อยๆหรือแม้แต่แบบเป็นเสียงในหัวของเราเองนะครับที่บอกว่าถ้ามีเงินทุนมากกว่านี้อีกนิดหนึ่งอ๋อคุ้นๆเลยค่ะ หรือแบบถ้ามีความสามารถระดับผู้เชี่ยวชาญก่อนนะถึงจะเริ่มลงมือทำโปรเจกต์นี้ได้โหคุ้นหูจนน่าตกใจเลยค่ะเอาจริงๆแบบเราก็ได้ยินกันบ่อยมากใช่ไหมล่ะครับคือในบันทึกเนี่ยเขาอธิบายกลไกนี้ไว้ชัดเจนมากเลยนะคะว่าการเอาแต่รอคอยปัจจัยภายนอกที่ยังมาไม่ถึงแบบนี้แหละที่ดึงคนเราให้ตกลงไปในสภาวะที่เรียกว่า stagnation หรือว่าการหยุดนิ่งอยู่กับที่ค่ะครับคือการใช้พลังงานไปกับการค้นหาสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงในปัจจุบันเนี่ยมันคือการเผาผลาญแรงกายแรงใจไปโดยเปล่าประโยชน์เลยนะคะจริงครับเสียพลังงานฟรีๆเลยถ้าให้ลองเปรียบเทียบเป็นภาพให้ชัดขึ้นนะคะชวนนึกถึงภาพคนหลงทางที่กำลังเดินโซเซอยู่ในทะเลทรายที่ร้อนระอุเลยค่ะเห็นภาพครับแล้วทีนี้สายตาก็มองเห็นภาพลวงตาหรือว่ามิราจของโอเอซิสอยู่ลิบๆยิ่งวิ่งตามเท่าไหร่ภาพนั้นก็ยิ่งถอยห่างออกไปใช่ไหมครับใช่ครับยิ่งวิ่งก็ยิ่งไกลจนสุดท้ายร่างกายก็เหนื่อยล้าแล้วก็ลืมไปซะสนิทเลยว่าแท้จริงแล้วเนี่ยตัวเองมีกระติกน้ำสะพายอยู่บนหลังที่สามารถหยิบขึ้นมาจิบเพื่อประทังชีวิตแล้วก็ใช้เป็นแรงก้าวเดินต่อไปได้โหเป็นภาพสะท้อนที่อธิบายกลไกนี้ได้เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยครับคือกระติกน้ำบนหลังเนี่ยมันก็คือตัวแทนของทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบันใช่ค่ะแต่ความเย้ายวนของไอ้ภาพลวงตานั้นน่ะมันทำให้เราตาบอดชั่วขณะแล้วก็มองข้ามกระติกน้ำนี้ไปฮะถ้าเราเจาะลึกลงไปในมิติทางจิตวิทยาของสภาวะ stagnation หรือการหยุดนิ่งนี้เนี่ยสิ่งที่ซ่อนอยู่คือความจริงที่ว่าการหยุดนิ่งมันไม่ใช่แค่สภาวะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวนะคะ ครับผมคือถ้าบอกว่าการที่เราอยู่นิ่งๆไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยแท้จริงแล้วมันคือการกระทำที่เราตั้งใจสร้างขึ้นมาเหรอคะใช่ครับมันคือการกระทำรูปแบบหนึ่งเลยครับที่เราจงใจสร้างเงื่อนไขขึ้นมาหลอกตัวเองโหกลไกของสมองมันทำงานยังไงคะถึงเลือกที่จะสร้างเงื่อนไขภาพลวงตาพวกนี้ขึ้นมาขัดขวางการลงมือทำของตัวเองแบบมันคือวิธีการสร้างเกราะป้องกันตัวเองจากความล้มเหลวใช่หรือเปล่าคะอธิบายแบบนั้นได้เป๊ะเลยครับ
เพราะว่าคำถามที่สำคัญที่สุดใต้ภูเขาน้ำแข็งอันนี้ก็คือ ลึกๆแล้วคนเรากลัวอะไร กลัวความล้มเหลวเหรอคะ ถูกต้องครับ การที่สมองสร้างตรรกะว่า ฉันยังไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ ฉันจึงทำไม่ได้เนี่ย มันคือการสร้างเกราะคุ้มกันที่แนบเนียนที่สุดเลยครับ อ๋อ อ๋อ แบบนี้เอง ตราบใดที่ยังไม่มีเงินทุนตามที่ฝัน หรือยังไม่เก่งระดับแนวหน้า คนเราก็จะมีความชอบธรรมที่จะยังไม่เริ่มต้น เข้าใจเลยค่ะ และเมื่อไม่มีการเริ่มต้น มันก็หมายความว่าจะไม่มีวันเผชิญหน้ากับความเสี่ยงที่จะล้มเหลวครับ มันคือการเอาตัวรอดทางอารมณ์เพื่อรักษาตัวเองให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยได้อย่างแยบคายที่สุดเลยแหละครับ โห ภาพนี้มันอธิบายสิ่งที่เคยสงสัยมาตลอดเลยค่ะ แบบแปลว่าไอ้คำพูดดูดีที่บอกว่าขอรอให้พร้อมก่อนเนี่ย แท้จริงแล้วมันคือผ้าคลุมที่เอาไว้ซ่อนความกลัวการล้มเหลวของเราไว้อย่างมิดชิดนี่เอง ใช่เลยครับ เนียนมาก แล้วพอเราหลอกตัวเองสำเร็จ เราก็เลยวิ่งตามโอเอซิสในทะเลทรายต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้พอพวกเราเริ่มตระหนักได้แล้วนะคะว่าการวิ่งตามภาพลวงตามันทำให้เหนื่อยฟรี แล้วก็ไม่ได้พาเราไปไหน ครับซึ่งนี่แหละที่นำเรื่องราวเข้าสู่ส่วนที่ 2 ของข้อมูลชุดนี้ นั่นก็คือ แนวคิดการสำรวจขุมทรัพย์จากสิ่งที่มี หรือว่า resource optimization ครับ ฮะ การเปลี่ยนมุมมองตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะพอเราเลิกให้ความสนใจกับสิ่งที่ขาด เราจะถูกบังคับให้กลับมาโฟกัสกับการประเมินทรัพยากรหน้าตักอย่างตรงไปตรงมา แบบดูว่าเรามีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ใช่ครับ แนวคิดนี้เขายืนยันว่า ความสำเร็จหรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่เนี่ยมันไม่เคยมีจุดเริ่มต้นมาจากความว่างเปล่าหรือว่าเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ อืม แต่ว่ามันต้องเริ่มจากการประกอบร่างสิ่งที่เราถืออยู่ในมือตอนนี้เสมอครับ ซึ่งในบันทึกของคุณธันวาเนี่ยก็ได้มีการยกตัวอย่างทรัพยากรที่อาจจะดูเฉพาะกลุ่มสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็น่าสนใจมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับ อย่างเช่นการมีความรู้พื้นฐานจากวุฒิการศึกษาเฉพาะทางอย่าง BTH หรือว่า Bachelor of Theology ซึ่งมันเป็นปริญญาตรีทางศาสนศาสตร์นะคะ อ๋อครับ หรือว่าจะเป็น BN Limin ที่เป็นหลักสูตรคริสเตียนศาสนศาสตร์ หรือแม้แต่การที่แบบเคยผ่านคอร์สอบรมเฉพาะกลุ่มอย่างหลักสูตร Kairos มาก่อน น่าสนใจครับ ไปจนถึงสิ่งธรรมนาสามัญอย่างพวกทักษะการสื่อสารทั่วไปเลยค่ะ คือข้อมูลชุดนี้นิยามว่าของพวกนี้แหละคือต้นทุนทั้งสิ้น ใช่ครับ เป็นต้นทุนทั้งหมดเลย และหลักการสำคัญก็คือ เราต้องนำทรัพยากรทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคน สิ่งของ ความรู้เฉพาะทางหรือเวลามาวางแบไว้บนโต๊ะ ให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ การจับทุกอย่างมาวางบนโต๊ะเนี่ยถือเป็นกุศโลบายเชิงจิตวิทยาที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ทำไมล่ะคะ มันช่วยยังไง เพราะว่าสิ่งที่มักจะเป็นปัญหาก็คือ ประสบการณ์หรือความรู้เนี่ยมันเป็นนามธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยสิครับ อ๋อ จริงด้วยค่ะ มันอยู่ในหัวเรา ใช่ครับ การลิสต์มันออกมาวางตรงหน้าเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนนามธรรมให้เป็นรูปธรรมทำให้เราเห็นภาพรวมว่าเรามีไพ่ใบไหนอยู่ในมือบ้าง แทนที่จะมัวแต่มองหาไพ่ใบที่อยู่ในมือคนอื่นครับ แต่ว่าพอพูดถึงตรงนี้นะคะขออนุญาตลองตั้งข้อสังเกตในมุมของคนที่อาจจะกำลังรู้สึกท้อแท้ดูนิดนึงนะคะ ได้เลยครับยินดีครับ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งเขากลับไปรื้อค้นประสบการณ์ของตัวเอง แล้วเอาสิ่งที่มีมาวางบนโต๊ะตามที่แนะนำจริงๆ แต่พอมองดูแล้วเนี่ยเขากลับรู้สึกว่าของบนโต๊ะมันมีแต่ของธรรมดาอ่ะฮะ อย่างความรู้พื้นฐานระดับเบื้องต้นที่แบบไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรเลย หรือทักษะการพูดคุยก็แค่ระดับทักทายคนทั่วไปได้ ไม่ได้มีทักษะการเจรจาธุรกิจระดับสูงอะไรแบบเนี้ยค่ะ ครับผม ความรู้สึกที่ว่าโหยของแค่นี้มันจะไปพอสร้างอะไรได้ มันต้องเกิดขึ้นแน่ๆค่ะทรัพยากรพื้นๆแบบนี้มันจะมีน้ำหนักพอให้ใช้เป็นจุดเริ่มต้นจริงๆหรือคะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ ความกังวลแบบนี้คือปฏิกิริยาปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าคนเรามักจะประเมินค่าความสามารถและก็สิ่งที่มีอยู่ของตัวเองต่ำเกินความเป็นจริงเสมอ จริงค่ะ เรามักจะมองว่าตัวเองไม่เก่งพอ ใช่ครับ แต่ถ้าเราพิจารณาปรัชญาของเรื่องนี้ให้ลึกลงไปเนี่ย มูลค่าของทรัพยากรไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่ หรือความสมบูรณ์แบบของมันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ อ้าวแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะคะ แก่นของมันอยู่ที่ การตระหนักรู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือต้นทุนต่างหากครับ ไม่ว่ามันจะดูเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม วุฒิการศึกษาพื้นฐานอย่าง BTH หรือประสบการณ์จากการอบรม Kairos เนี่ยไม่ใช่แค่เศษเสี้ยวของอดีตที่เรียนจบแล้วก็จบกันไป อืม แต่มันคือวัตถุดิบชั้นดีที่รอการกระตุ้นครับ
ฟังดูเหมือนเรากำลังพยายามเอาของเก่ามาปัดฝุ่นเลยนะคะเนี่ย ถ้าจะให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองนึกถึงหินเหล็กไฟดูสิครับ หินเหล็กไฟเหรอคะ ครับ ต่อให้เราเอาความรู้พื้นฐาน รู้ประสบการณ์ธรรมดาไปเปรียบเทียบว่าเป็นแค่ก้อนหินธรรมดาที่วางอยู่บนโต๊ะ อ่ะฮะ ลำพังตัวมันเองชิ้นเดียวเนี่ย อาจจะดูไม่มีค่าอะไรเลย ดูไม่สามารถสร้างความยิ่งใหญ่ได้ ใช่ค่ะ ก็แค่ก้อนหินก้อนหนึ่ง แต่ถ้าเรารู้จักเอาหินเหล็กไฟเหล่านี้มาประกอบกัน แล้วก็กระเทาะให้ถูกจังหวะ มันก็สามารถสร้างประกายไฟที่จุดกองเพลิงขนาดใหญ่ เพื่อเอาชีวิตรอดในทะเลทรายได้นะครับ โห คุณค่าไม่ได้อยู่ที่ตัวก้อนหิน แต่อยู่ที่ว่าเราจะนำมันมาจัดการ และกระเทาะมันอย่างไรต่างหากครับ อ๋อ เปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพการทำงานของมันชัดเลยค่ะ ครับผม แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้มีแบบปืนจุดไฟรุ่นใหม่ล่าสุด เราก็สามารถสร้างความร้อนจากหินเหล็กไฟที่เราเก็บมาได้ ถูกต้องครับ เริ่มจากสิ่งที่มีเลย แต่ปัญหามันคือ ก้อนหินหรือทรัพยากรพวกนี้เนี่ย ถ้าเราเอาแต่วางมันทิ้งไว้บนโต๊ะเฉยๆ มันก็คงไม่สามารถกระเทาะตัวเองให้เกิดประกายไฟได้ใช่ไหมคะ แน่นอนครับ มันวางเฉยๆไม่ได้ มันก็จำเป็นต้องมีเครื่องมือหรือกลไกอะไรสักอย่างที่จะมาทำหน้าที่ขับเคลื่อน แปรรูป แล้วก็สร้างแรงเสียดทานให้กับต้นทุนเหล่านี้ ซึ่งในบันทึกก็ระบุถึงเครื่องมือชิ้นสำคัญนี้ไว้พอดีเลยค่ะ อ๋อ มันคืออะไรครับ นั่นก็คือระบบที่เรียกว่า PDCA ค่ะ ว่าเป็น the growth engine หรือเครื่องยนต์แห่งการเติบโตเลยนะครับ เครื่องยนต์แห่งการเติบโต ใช่ครับ มันคือกลไกที่จะเข้ามากระเทาะหินเหล็กไฟของเรา เปลี่ยนสิ่งที่มีให้กลายเป็นสิ่งที่ดีกว่า อย่างเป็นระบบแล้วก็มีขั้นตอนที่ชัดเจนครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกลไกของเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้กันดีกว่าคะว่ามันเอาของบนโต๊ะไปแปรรูปได้ยังไง ได้เลยครับ สมมุติเหตุการณ์จำลองขึ้นมาสักเรื่องดีกว่าสมมุติว่ามีคนอยากทำโปรเจกต์พื้นที่อ่านหนังสือให้เด็กในชุมชน โอเคครับ โปรเจกต์พื้นที่อ่านหนังสือ แต่เขาบ่นว่าไม่มีเงินทุน ไม่มีอะไรเลย มีแค่ความรู้พื้นฐานนิดหน่อย กับใต้ถุนบ้านว่าง ครับ ๆ ถ้าเราเดินเครื่องยนต์ตัวแรกคือตัว P หรือว่า plan ที่แปลว่าการวางแผน ข้อมูลระบุว่านี่ไม่ใช่การตั้งเป้าหมายแบบเพ้อฝันนะคะ แต่ต้องสร้างจากทรัพยากรจริง ใช่ครับ การวางแผนแบบแพลนในที่นี้เนี่ยคือการมองไปที่ใต้ถุนบ้าน แล้วก็หนังสือเก่า10 เล่มที่เรามี ไม่ใช่มองไปที่แบบแปลนห้องสมุดระดับชาตินะครับ อ่าฮะเข้าใจเลยค่ะ การวางแผนที่ดีที่สุดเนี่ยต้องมีรากฐานมาจากความจริงบนโต๊ะ ถ้าเราวางแผนเกินกว่าทรัพยากรที่เรามี มันก็คือการอนุญาตให้ตัวเองกลับไปวิ่งตามภาพลวงตาในทะเลทรายอีกครั้งนั่นเองครับ โอ้โหก้าวแรกก็คือการทำแผนให้ติดดินที่สุดเลยเนอะถัดมาคือตัวดีหรือว่าดูคือการลงมือทำค่ะ ครับ ขั้นตอนนี้เป็นยังไงครับ สำหรับโปรเจกต์นี้ก็คือการกวาดใต้ถุนบ้าน จัดหนังสือ10 เล่มนั้นให้เป็นระเบียบ แล้วก็เปิดให้เด็กเข้ามาอ่าน เริ่มทำเลย ซึ่งในบันทึกก็เน้นย้ำหนักหนาเลยนะคะว่า ในขั้นตอนนี้เป้าหมายสูงสุดอาจจะยังไม่ใช่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่ว่าสิ่งล้ำค่าที่สุดที่จะถูกสกัดออกมาคือการเรียนรู้หรือว่า learning จากประสบการณ์ตรงที่เกิดจากการเสียดสีกับโลกความเป็นจริงค่ะ ถูกต้องเลยครับ การเรียนรู้สำคัญที่สุดในขั้นตอนนี้ แล้วจากนั้นก็เข้าสู่ตัว C หรือเช็คเป็นการตรวจสอบและประเมินผลค่ะ เพื่อดูว่าไอ้ที่เปิดใต้ถุนบ้านไปน่ะ เด็กมาไหมแสงสว่างพอหรือเปล่า หรือว่าทักษะการเล่านิทานของเรามันเวิร์กไหม เป็นการวัดผลจากสิ่งที่ทำไปแล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ และปิดท้ายกระบวนการด้วยตัว A หรือ Act คือการปรับปรุงและต่อยอดค่ะ อ่าฮะ มันคือการเอาข้อบกพร่องมาแก้ไข อาจจะขยับมุมหนังสือไปรับแสงธรรมชาติมากขึ้น เพื่อยกระดับมาตรฐานให้สูงขึ้นนั่นเองค่ะ กระบวนการทั้ง 4 ขั้นตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำแค่รอบเดียวจบนะครับ อ้าวแล้วมันต้องทำยังไงคะ วนไปเรื่อยๆเหรอคะ ใช่ครับ มันถูกออกแบบมาให้ทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า development loop หรือวงจรแห่งการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง อ๋อ เป็นลูปของการพัฒนา ใช่ครับ ยิ่งฟันเฟืองนี้หมุนเร็วเท่าไหร่ ประสบการณ์และการเรียนรู้ก็จะยิ่งถูกสกัดออกมาได้เข้มข้นขึ้นเท่านั้นครับ ถ้าฟังจากกลไกทั้งหมดนี้เนี่ยภาพในหัวมันสะท้อนออกมาเหมือนกับการทำงานของเครื่องยนต์แบบเป๊ะๆเลยค่ะ ยังไงครับ ลองขยายความหน่อยครับ คือตัว P ตัวแพลนเนี่ยก็เหมือนกับแบบแปลนหรือพิมพ์เขียวที่จำกัดขอบเขตว่าเราจะประกอบเครื่องยนต์จากชิ้นส่วนที่เรามีบนโต๊ะยังไง เห็นภาพครับ ส่วนตัวดีตัวดูก็คือจังหวะที่เราบิดกุญแจสตาร์ทเครื่อง ให้ฟันเฟืองต่างๆ ลงไปบดขยี้กับถนนของจริง อ่าฮะ ส่วนตัว A ตัว Act
ก็เหมือนการเข้าเกียร์เพื่อทดรอบแล้วก็เร่งความเร็วไปสู่อีกระดับ ใช่เลยครับ แต่พอมาพิจารณาตัว C ตัวเช็คนี่สิคะ ตัวเช็คมันทำไมล่ะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตัว C น่าจะเป็นหน้าปัดแจ้งเตือนสถานะความร้อน หรือเกจวัดระดับน้ำมันใช่ไหมคะ เปรียบเทียบได้ดีมากครับ แล้วถ้ามองในมุมจิตวิทยาเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นขั้นตอนที่ทรมานและสร้างความเจ็บปวดที่สุดในกระบวนการนี้เลยหรือเปล่าคะ ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะครับ ก็เพราะมันคือจุดที่เราหลอกตัวเองไม่ได้อีกต่อไปแล้วไงคะ มันบังคับให้เราต้องมองหน้าปัด แล้วยอมรับความจริงว่า ทักษะเราอ่อนแอกว่าที่คิด หรือไอเดียที่เราภูมิใจนักหนา มันไม่ได้ผลเอาซะเลย โห เป็นการตีความที่ลึกซึ้งแล้วก็แม่นยำมากเลยครับ ขั้นตอน C หรือการเช็คเนี่ย คือขั้นตอนที่คนทั่วไปมักจะถอดใจหรือพยายามหลีกเลี่ยงมากที่สุดเลยครับ เพราะมันเจ็บปวดใช่ไหมคะ ใช่ครับ เพราะมันเปรียบเสมือนกระจกบานใหญ่ที่ส่องสะท้อนความจริงอย่างโหดร้าย มันทำลายอีโก้ของเรา แล้วก็บังคับให้เราต้องเผชิญหน้ากับความบกพร่องของตัวเองแบบไม่มีข้ออ้างเลยครับ ฟังดูท้อเลยนะคะ แต่ในทางกลับกันนะครับ ความเจ็บปวดตรงนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญของการพังทลายสภาวะ stagnation อย่างแท้จริง เดี๋ยวนะคะ แบบการโดนบทขยี้อีโก้แล้วก็การยอมรับว่าเรายังเก่งไม่พอเนี่ย มันไปเป็นหัวใจของการหลุดพ้นจากการหยุดนิ่งได้ยังไงคะ น่าสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ใช่ค่ะ ในเมื่อคนเราพอโดนแบบเนี้ยก็น่าจะยิ่งท้อแล้วก็อยากหยุดทำมากกว่าเดิมซะอีก เพราะว่าการรับรู้ถึงความบกพร่องจากการลงมือทำจริงเนี่ย มันแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับการรับรู้ความบกพร่องจากการคิดไปเอง ก่อนลงมือทำครับ อ๋อ มันต่างกันยังไงคะ ตอนที่เราคิดไปเองเนี่ย เราจะใช้มันเป็นข้ออ้างเพื่อหยุดนิ่งถูกไหมครับ ใช่ค่ะ แต่การรู้ช่องโหว่ในขั้นตอน C เนี่ย มันคือสะพานเชื่อมข้ามไปสู่ขั้นตอน Act ครับ เราไม่สามารถซ่อมเครื่องยนต์หรือ Scale up อะไรได้เลย หากปราศจากข้อมูลที่แท้จริงว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหน เข้าใจแล้วค่ะ การกล้าประเมินผลอย่างซื่อสัตย์เนี่ยแหละ จะทำให้เราสามารถปรับจูนเครื่องยนต์ได้อย่างตรงจุด แล้วก็ทำให้การทำงานในลูปถัดไป แข็งแกร่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด นี่คือความแตกต่างระหว่างการหยุดนิ่งเพราะความกลัว กับการหยุดพักเพื่อยกระดับครับ โห ความหมายของมันชัดเจนมากเลยค่ะ คือข้อมูลจากโลกเป็นจริง ต่อให้มันจะเจ็บปวด มันก็ยังมีค่ากว่าจินตนาการอันสวยหรูที่ทำให้เราย่ำอยู่กับที่ ถูกต้องที่สุดเลยครับ และเมื่อเราฝืนก้าวข้ามความเจ็บปวดนี้ไปได้นะคะ ปล่อยให้เครื่องยนต์ PDCA นี้ทำงานอย่างต่อเนื่อง วนลูปการซ่อมแซม ปรับปรุงและเดินหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครับ ในท้ายที่สุดผลลัพธ์ที่ตามมา มันจะนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากๆ ซึ่งถูกระบุไว้ในส่วนบทสรุปของบันทึกชุดนี้ค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ปรากฏการณ์แรงดึงดูดหรือว่า the paradox of attracting the missing pieces นั่นเองค่ะ บทสรุปส่วนนี้คือการพลิกมุมมองที่เฉียบคมที่สุดของแนวคิดจากคุณธันวาเลยนะครับ ยังไงคะ มันพลิกมุมมองยังไง ปรากฏการณ์นี้กำลังอธิบายความขัดแย้งในตัวเองที่ว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยรางวัลของการบริหารสิ่งที่มี คือการดึงดูดสิ่งที่ไม่มี ในตอนแรกให้เข้ามาหาตัวเราเองครับ โห พอประติดประต่อย้อนกลับไปที่ภาพของคนหลงทาง ในทะเลทราย หรือว่าคนที่ทำโปรเจกต์ใต้ถุนบ้าน มันอธิบายกลไกนี้ได้เคลียร์มากเลยค่ะ ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยสิครับ สมมุติว่าโปรเจกต์ใต้ถุนบ้านนั้นน่ะถูกปรับปรุงผ่านกระบวนการ PDCA ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ จนระบบมันเสถียรเด็กๆมาอ่านหนังสือทุกวัน ทักษะการจัดการของคนทำก็พัฒนาจนแหลมคม ครับผม ถึงจุดนั้นแหละค่ะที่ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น คือจู่ๆอาจจะมีคนในชุมชนเห็นความตั้งใจ แล้วก็เอาหนังสือมาบริจาคเพิ่มอีก100 เล่ม หรืออาจจะมีหน่วยงานใจดีเสนอเงินทุนสนับสนุนมาให้ ใช่เลยครับ มันจะดึงดูดเข้ามาเอง ซึ่งทรัพยากรใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ หรือว่าคนเก่งๆ เหล่านี้เนี่ยจะถูกดึงดูดเข้ามาหาศูนย์กลางที่มีแรงเหวี่ยงเสมอ มันไม่ใช่สิ่งที่เราได้มาจากการวิ่งไล่ล่ามันแบบไร้ทิศทางนะคะ แต่เราได้มันมาในฐานะผลพลอยได้หรือว่า by product จากการทุ่มเทเจรไนสิ่งที่เราถืออยู่แล้วในมือต่างหากค่ะ โห อธิบายได้สมบูรณ์แบบมากครับ คือถ้าเรามองภาพรวมเชิงปรัชญาของประเด็นนี้เนี่ย นี่คือข้อพิสูจน์ของการเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือว่า paradigm shift ที่ลึกซึ้งที่สุดเลยนะครับ เปลี่ยนกระบวนทัศน์จากอะไรไปสู่อะไรคะ
มันคือการชวนให้พวกเราถอนรากความคิดที่ยึดติดกับความขาดแคลนหรือว่า scarcity mindset ที่เอาแต่มองหาภาพลวงตาไปสู่การปลูกฝังความคิดใหม่ที่ตั้งอยู่บนฐานของความอุดมสมบูรณ์และการจัดการเชิงระบบหรือ abundance and systematic management ครับที่จะเริ่มต้นเสมอครับขอเพียงแค่กล้าที่จะนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่กระบวนการเจรไนที่ถูกต้องก็พอเป็นการสำรวจข้อมูลที่พาเราเดินทางตั้งแต่วิธีคิดไปจนถึงกลไกการลงมือทำได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเลยค่ะจริงครับครบถ้วนมากคือจากวินาทีแรกที่เราตั้งคำถามใช่ไหมคะว่าถ้าสิ่งที่เราไม่มีมันสามารถสร้างขึ้นมาได้จากการเลิกตามหาครับมาจนถึงตอนนี้กลไกของมันถูกกางให้เห็นชัดเจนแล้วค่ะว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่ดูเหมือนจะขาดหายไปในวันนี้มันจะแปลสภาพกลายเป็นผลผลิตของการบริหารจัดการสิ่งที่มีในวันหน้าอย่างเป็นระบบผ่านเครื่องยนต์ที่ชื่อว่า PDCA นั่นเองค่ะการเปลี่ยนจุดโฟกัสจากการวิ่งไล่ตาม Oasis ที่ไม่มีอยู่จริงมาสู่การประเมินและบริหารจัดการน้ำทุกหยดในกระติกอย่างฉลาดเนี่ยมันคือสมการที่แท้จริงของการสร้างการเติบโตที่ไม่ต้องพึ่งพิงโชคชะตาเลยครับใช่เลยค่ะก่อนที่เราจะจบการสำรวจข้อมูลอย่างเจาะลึกในวันนี้เนี่ยมีข้อคิดหนึ่งที่ต่อยอดจากบทสนทนาทั้งหมดซึ่งอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้ได้ลองนำไปใคร่ครวญกันต่อดูนะคะครับผมหากความจริงแล้วสิ่งที่เราพร่ำบอกตัวเองว่ายังไม่มีในวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ผลผลิตในอนาคตที่กำลังรอการก่อตัวจากการจัดการทรัพยากรในมือลองหันกลับไปมองข้อจำกัดหรือความยากลำบากที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ในขณะนี้ดูสิคะว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าแท้จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นมันไม่เคยก่อตัวเป็นกำแพงเพื่อขวางกั้นความสำเร็จในชีวิตเลยแต่มันเป็นเพียงวัตถุดิบชั้นยอดหรือก้อนหินเหล็กไฟที่กำลังรอเวลาให้ถูกหยิบไปใส่ลงไปในเครื่องยนต์แห่งการเติบโตเพื่อสร้างประกายไฟขึ้นมาเป็นมุมมองที่ทรงพลังมากครับสำหรับการพูดคุยในวันนี้เนี่ยก็หวังว่าแก่นความคิดที่เรานำมาคลี่คลายจะช่วยเปิดมุมมองให้ใครหลายๆคนเริ่มกลับมาสังเกตเห็นกระติกน้ำบนหลังของตัวเองและก็เริ่มต้นสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อสร้างการเติบโตต่อไปได้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ